สวัสดีครับมาชมวิธีใช้งานเครื่องอบผ้า Electrolux Ultimate Care 300นะครับตัวนี้ผมเดินเองไว้ที่ระเบียงสังเกตดูนี่คือระเบียงบ้านผมนะก็จะเอาวางไว้แบบนี้เลยนะครับตากแดดแต่ก็มีผ้าคลุมแล้วก็มีตัวนี้คลุมกันแสงอาทิตย์ด้วยนะเขาช่วยได้นะครับก็วางไว้แบบนี้เลยเนี่ยแดดส่องช่วงบ่ายผมก็จะเล่าให้ฟังเท่าที่ผมพอจะทราบนะครับการใช้งานทั่วไปก็จะมีฟังก์ชันอยู่ตามนี้ผมใช้งานมาก็หลายปีละตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาแนะนำไปแล้วนะครับมีการเดินสายไฟเองตัวนี้เดินไฟจากผนังบ้านมาเลยแล้วก็เอาไว้แบบนี้ตัวนี้จะเป็นตัวกันน้ำนะเขารองรับไฟ10แอมป์อยู่แล้ว220โวลต์10แอมป์สบายๆนะครับนี่นะก็เป็นปลั๊กผนังบ้านทั่วไปก็เดินสายใหญ่หน่อยผมเช็คแล้วปลั๊กผนังบ้านผมเนี่ยสายไฟมาเส้นใหญ่มากนะครับก็เข้าใจว่าเป็น 2.5 เลย 2.5 สแควร์มิลลิเมตรมาก็สามารถเอามาใช้เครื่องนี้ได้เช็คแล้วไม่ร้อนแล้วก็มีโซนออฟกันไฟด้วยนะครับผมใช้โซนออฟ S31 นะก็จะเสียงดังนิดนึงอันนี้เป็นเสียงที่ระเบียงนะครับผมไม่ได้เดินท่ออะไรพิเศษผมให้ลมออกด้านหน้าด้านหลังปิดมันก็จะออกมาด้านหน้าตรงนี้เป็นลมออกมาพอลมออกมาแล้วก็จะตีอยู่ที่ระเบียงลมก็จะลอยไปในอากาศนะครับก็เป็นลักษณะนี้จริงๆวางที่ระเบียงได้เลยไม่จำเป็นต้องวางข้างในกันน้ำกันฝนชั่วคราวได้เวลาฝนตกคุณก็ปิดผ้าคลุมสักหน่อยเนี่ยผ้าคลุมที่ผมใช้อยู่ก็ซื้อมาตามที่เคยแนะนำไปนะครับเก่าแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับวิธีใช้งานเดี๋ยวเรามาดูกันการใช้งานเบื้องต้นนี่เป็นโหมดที่ผมใช้ประจำก็คือโหมดผ้าผสมมันง่ายดีไม่ต้องแยกนะครับสังเกตดูฝุ่นเคลอะเต็มเลยนี่คือของจริงใช้อยู่นะครับตอนนี้ก็สังเกตดูการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทิ้งทุกครั้งครับจะทิ้งตอนที่รู้สึกว่ามันหนาฝุ่นขึ้นมาก็จับไปทิ้งนะครับไม่จำเป็นต้องทิ้งทุกครั้งก็ได้เพราะว่ามันเยอะนะมันเหนื่อยนะครับใช้งานไปซะก่อนวางตรงไหนก็ได้ผมรู้สึกว่ามันสะดวกดีค่าไฟก็ประมาณครั้งละ10 บาทก็แล้วกันตีเฉลี่ยไปเลยหรืออาจจะไม่ถึงด้วยนะผมก็5 บาทนะครับต่อรอบของการอบผ้าครั้งหนึ่งเต็มๆแบบนี้นะครับในขั้นตอนการใช้งานมีโหมดหลายโหมดมากๆผมจะแนะนำพอคร่าวๆนะครับหลังจากเสียบปลั๊กใส่ผ้าตอนนี้เราก็ขอใส่ผ้าก่อนนะครับเขาบอกว่าระดับผ้าที่เหมาะสมคือครึ่งหนึ่งหรือ2 ใน 3ไม่ควรเต็มจนเกินไปแต่ผมเนี่ยไม่เคยถึงครึ่งเลยก็ประมาณนี้ก็เลยเอาถุงซักผ้าใส่ไปด้วยนะครับนี่นะก็ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ครึ่งหนึ่งกำลังพอดีให้หลวมๆไว้นะครับฝุ่นเคลอะเต็มเลยแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ค่อยได้เช็ดหรอกใช้งานหนักมากนะครับก็สัปดาห์หนึ่งหลายรอบเลยในการใช้งานเสร็จแล้วปิดครับพอปิดแล้วเนี่ยก็จะสามารถเปิดได้ตอนนี้ผมปิดไปก่อนนะลองสังเกตนี่คือเมนูทั้งหมดที่มีนะครับส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งตัวนี้เป็นเครื่องขนาดไม่ใหญ่มากเป็น 7.5 กิโลนะครับรุ่นนี้นะก็เป็นรุ่น Electrolux Ultimate Care 300 รุ่นยอดนิยมนะครับไม่แพงจนเกินไปราคาไม่ถึงหมื่นเขาจะมีฟังก์ชันอยู่ตรงนี้เวลาเราเสียบปลั๊กจะสามารถเปิดเราเลือกได้ผ้าฝ้ายเขาจะเป็นพรีเซตมาให้แล้วพรีเซตก็คือเป็นการตั้งค่ามาให้หลังจากที่เลือกเหมาะกับผ้าฝ้ายอันนี้คือเวลาสูงสุดคุณก็แค่ปรับเวลาเท่านั้นเองออปชันอื่นไม่ต้องสนใจครับแล้วก็ดูเวลาเนี่ย90 นาที1 นาทีครึ่ง1 ชั่วโมงครึ่งนะครับนี่คือ90 นาทีไปเรื่อยๆลดลงมาจะเร็วหน่อยในการใช้ครั้งแรกคุณก็ลองดูว่าต้องการขนาดไหนลองไปก่อนถ้าเกิดผ้ายังแห้งไม่พอก็ลองใหม่แต่ผมเนี่ยตั้ง default ไว้เลยทุกคนถ้าจะอบก็ให้90 นาทีหรือ1 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยพวกเนี้ยไม่ต้องตั้งเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะเป็นเป่าลมร้อนอย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นอุณหภูมิต่ำแบบนี้ก็ได้แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้มันยุ่งยากครับมันทำความเข้าใจยากแต่ก็ไม่เป็นไรตั้งเวลาอบล่วงหน้าก็ได้นะครับก่อนที่เขาจะเริ่มเนี่ย60 นาทีค่อยเริ่มทำงานอันนี้ก็ได้เผื่อใครต้องการที่จะ
ให้ทำตอนเช้าหรือให้เสร็จในเวลาอื่นลองเลือกเอานี่คือตั้งเวลาล่วงหน้าเขายังไม่เปิดนะแล้วก็กดแบบนี้เขาจะนับถอยหลังเห็นไหมครับพอกดเริ่มเขาจะนับ60นาทีเวลาที่เราจะรีเซ็ตก็ปิดแค่นี้ทุกอย่างก็เปิดเริ่มนับใหม่นะครับนี่คือการเปิดเราก็เริ่มตั้งค่าใหม่ง่ายเลยนะครับส่วนผมเนี่ยชอบผ้าผสม default ของผมเนี่ยผมจะเลือกแบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเขาจะเริ่มที่2ชั่วโมง45นาทีแบบโหมดเร่งอบอุณหภูมินะครับผมก็จะเลือกแค่นี้กดแค่ปุ่มเดียว1ชั่วโมงครึ่ง90นาทีนี่แหละครับทุกอย่างก็โหมดปกตินี่ผมเอาแค่นี้เลยส่วนเพิ่มเวลาลดรอยยับนี่ก็ไม่เอานี่คือเราสามารถตั้งได้บวกอีก2ชั่วโมงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เขาอบแล้วก็อุ่นๆไปเรื่อยๆอีก2ชั่วโมงลดรอยยับไม่เอาครับยกเลิกนะครับผมไม่เอาตรงนี้ไม่ทำงานไม่ยกเลิกให้ปิดแล้วก็เปิดใหม่ครับแค่นี้การใช้งานก็ง่ายจริงๆนะครับจากนั้นลดเวลาของผมเนี่ยแค่นี้เลยทุกอย่างเป็นค่าเริ่มต้นหมดแล้วก็กดเริ่มตรงนี้นะครับเนี่ยเขาก็เริ่มทำงานแล้วนะครับแค่นี้เองรอจนเขาไปถึงชั่วโมงครึ่งเขาก็จะมีเสียงดีๆเพื่อที่จะบอกว่าเสร็จแล้วนะครับหลังจากเสร็จแล้วเขาก็จะพยายามรักษาไม่ให้ผ้ายับถ้าเราไม่เอาออกไม่ปิดแล้วเอาออกเนี่ยเขาก็จะเหมือนทำงานวนรอบไปเรื่อยๆทุก1นาทีก็จะเป่าลมร้อนทีหนึ่งอุ่นๆไปเรื่อยๆนะครับจนครบ1ชั่วโมงแล้วเขาก็จะปิดตัวเองถ้าเกิดว่าเราไม่เอาผ้าออกมันจะยับคุณจะต้องเอาผ้าออกในระยะเวลาที่เขาอุ่นไปเรื่อยๆจนถึง1ชั่วโมงนั้นทุกโหมดนะครับถ้าเกิดต้องการยกเลิกก็ปิดแค่นี้เหมือนเริ่มต้นใหม่มีโหมดตามนี้นะครับอบ40นาทีโหมดผ้าใยสังเคราะห์เสื้อเชิ้ตผ้าขนสัตว์ผ้ายีนขจัดเชื้อโรคแล้วก็ทางขวาก็จะเป็นผ้าฝ้ายผ้าผสมผ้าเนื้อบางเครื่องนอนลดรอยยับแล้วก็อบแบบประหยัดลองปรับดูได้เลยนะแต่ละโหมดก็จะมีคุณสมบัติต่างกันผมลองปรับมาอบ40นาทีเขาก็เริ่มทำงานนี่คือเป็น40นาทีแบบเร่งอบเนี่ยพิเศษ Extra Dry ระดับความแห้งคือสุดๆปรับไม่ได้ครับอันนี้เขาไม่ให้ปรับแก้นะครับเป็นค่าที่ต้องเริ่มได้เลยอย่างเดียวเนี่ยครับกดเริ่มเขาก็เริ่มทำงานเป็นโหมดอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องการเราก็ปิดเริ่มใหม่มีโหมดอื่นๆให้เลือกผ้าใยสังเคราะห์ต้องดูผ้านะผ้าใยสังเคราะห์ที่มันเซนซิทีฟกับความร้อนอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะอุณหภูมิต่ำเนี่ยเขาจะเซตมาให้แล้วก็ที่ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง5นาทีแล้วก็เสร็จแล้วพับเก็บได้เลยนะครับแล้วก็อุณหภูมิอบอุณหภูมิต่ำเริ่มได้เลยก็เท่านี้เลยครับเขาก็จะเริ่มทำงานนี่นะครับถ้าคุณจะยกเลิกผมก็ปิดแค่นี้โหมดอื่นๆนะครับเสื้อเชิ้ตกรณีรีดยากๆเสร็จแล้วพับเก็บเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเร่งอบแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับแล้วกรณีเป็นผ้าขนสัตว์นะครับที่มันค่อนข้างบอบบางก็จะอบอุณหภูมิต่ำที่ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพับเก็บนี่เลยเราก็เริ่มได้เลยนะครับแค่นี้อื่นๆเท่านี้เลยครับง่ายมากพอเป็นการอบอย่างประหยัดเนี่ยเป็น Extra Dry นะครับแล้วก็เร่งอบใช้เวลา 2.32 ชั่วโมงเมนูนี้คิดว่าเขาก็น่าจะออกแบบมาเพื่อเร่งอบนะครับสังเกตดูพิเศษเข้าใจว่าแห้งพิเศษนะครับแล้วก็เป็นการเร่งอบจากนั้นก็อุณหภูมิ dry temp อุณหภูมิเนี่ยเป็นอุณหภูมิปกตินะครับคิดว่าคงเป่าลมร้อนเนื่องจากว่าเขาเร่งอบนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะประหยัดพลังงานยังไงเขาคงออกแบบระบบภายในนะครับส่วนผมเนี่ยผมชอบอันนี้มันง่ายบอกทุกคนให้ใช้ผ้าผสมแล้วกันมีหลายชนิดนะครับเป็นโหมดมาตรฐานพอปรับแบบนี้เขาก็จะปรับเป็น2ชั่วโมง45นาทีนะครับแล้วผมก็เลือกให้เหลือแค่นี้1ชั่วโมงครึ่งนะครับจากนั้นก็ใช้โหมดมาตรฐานเลยเขาจะเร่งอบด้วยเร่งอบแค่1ชั่วโมงครึ่งจากนั้นก็เริ่มเลย
กดเริ่มเป็นมาตรฐานนี่เลยนะครับอบไปจนเสร็จแค่นี้เลยการใช้งานง่ายมากๆไม่ต้องไปใช้โหมดอื่นเลยครับหรือถ้าคุณต้องการใช้โหมดอื่นก็ได้นะลองปรับลดเวลาเองลองปรับตรงนี้กดได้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 นะครับแล้วก็ปุ่มเริ่มจากนั้นเพิ่มเวลาลดรอยยับเนี่ยเขาก็จะอุ่นไปเรื่อยๆกรณีที่คุณไม่อยู่บ้านหรือตั้งอบไว้แล้วก็ออกไปทำธุระคิดว่าจะกลับมาไม่ทันคุณก็เพิ่มเวลาลดรอยยับปกติเวลาลดรอยยับเนี่ยเขาจะอยู่ที่1ชั่วโมงหลังจากอบเสร็จถ้าเพิ่มเป็น2ชั่วโมงก็พอดีคุณกลับมานะครับก็จะประมาณนั้นวิธีใช้งานง่ายมากครับผมใช้งานมาก็น่าจะหลายปีละชิวๆใช้งานได้ดีนะครับคุ้มมากราคาไฟฟ้าก็ไม่ได้แพงอย่างที่ทุกคนตกใจนะครับราคาอยู่ที่อบรอบละประมาณ 5-10 บาทเท่านั้นเองคุ้มค่าครับเครื่องนี้คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆนะครับเนี่ยคือผมก็ใช้ที่คอนโดเป็นชีวิตจิตใจเลยตอนนี้ไม่ได้ต่างแล้วนะครับใช้เครื่อง Electrolux Ultimate Care ตรงนี้สบายแล้วก็ควบคุมเวลาได้ทันใจมากนะครับสามารถที่จะซักกลางคืนใส่ตอนเช้าได้สบายๆเลยครับเครื่องนี้